And I'm Kim, and we are BL and Chill. Yes, and we have our first ever return guests for our show, Win and View, who we will argue have the most interesting plot line in Playboy, And other people might fight us on that. but we are willing to die on this hill. สวัสดีครับผมวินครับผมก็รับบทเป็นนะครับผมสวัสดีครับผมวิวครับรับบทเป็นภพครับ All right, so Playboy has been incredibly popular. It has really surpassed, I think, a lot of the streaming goals that have been hit so far on really major streaming platforms. So we kind of wanted to ask you guys, how does it feel to be part of a series that's been such a viral sensation? คำถามแรกเลยเนาะก็รู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับซีรีส์ที่แบบตอนนี้สตรีมเป็นอันดับแบบหนึ่งในหลายๆแพลตฟอร์มทั่วโลกเลยเนาะเป็นคำถามให้ทั้งสองคนเลยนะคะใครจะเริ่มตอบก่อนคะอืมพี่บินก็ได้พี่บินก่อนครับพี่บินต่อก่อนครับก็ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับคือตอนแรกเราก็คาดหวังที่มันจะให้มันได้ไปได้ไกลที่สุดแต่ว่ามันพอรู้ว่าแบบขึ้นที่หนึ่งของหลายๆประเทศก็รู้สึกดีใจแล้วก็ในทางเดียวกันก็ทำตัวไม่ถูกด้วยครับอะไรอย่างนี้ Okay, so Win says that like he actually expected, like he hoped that the series would get big and be this successful, but when it comes to it, he didn't really know how to act, and he's really like appreciative. อืมค่ะน้องวิวล่ะคะ ส่วนน้องวิวก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกครับแล้วทีนี้พอเห็นว่าที่กระแสตอบรับได้ดีครับก็เลยแบบรู้สึกว่าภูมิใจกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วก็คู่ตัวเองด้วยครับ Okay, so Will says that is his first ever series. And he's so glad that it's doing this well, and he's happy for his like his ship, his couple, and everybody's success as well. Like he's really happy. Yeah, it's been amazing. It has been. I'm so excited for you guys. Yay! เนอะ All ดีใจ right. กับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ อืม ใช่ค ครับ รับครับ All right, on to the icebreaker questions. On your days off, do you prefer going out with friends or just kind of relaxing at home? โอ้ ใครจะตอบก่อนคะ ให้แปลคำถามไหม วินกันไม่ต้องเลยครับ เออครับ ของวินชอบที่จะอยู่บ้านมากกว่าครับเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็นอนทั้งวันหรือไม่ก็ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยอืม อ๋อ so พี่วินเนาะพี่วินบอกว่า he he said like he prefer to stay at home and just like lounge and sleep เนาะ it's only time that he get to be home so he just like chill and do nothing ค่ะน้อง Totally get วิน that. วิวล่ะคะน้องวิว นะครับก็ชอบที่จะอยู่บ้านครับเพราะว่าวันธรรมดาก็คือว่าไปเรียนครับส่วนวันพักผ่อนก็คือชอบที่จะอยู่บ้านก็เลยว่าอยู่บ้านก็ได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้ทำอะไรแบบที่ตัวเองชอบอะไรอย่างงี้ Okay, so he prefers to stay home on his day off because on the weekdays he goes to school. So this is the only time that he get to chill and just like do whatever he wants. Yeah, that makes sense. Is today a day off for you guys? Because it looks like you guys are at home. วันหยุดใช่ไหมคะวันนี้ ใช่ครับแต่ว่าวันนี้มีถ่ายโปรไฟล์ของโปรไฟล์อัปเดตของPlayboy It's like, except working now. No. ขอโทษ ทำงานหนักมากทำงานทุกวันเลย So just another fun question for you guys. When you were kids, what was your least favorite food, and do you like it now? so อาหารมีอาหารอะไรที่ตอนเด็กๆก็ไม่ชอบแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ชอบอยู่ อาหารอะไร จริงๆของผมอะคือส้มตำครับซึ่งจริงๆแล้วเหมือนกับว่าคือผมอะมาจากอีสานด้วยนะซึ่งหลายๆคนคิดว่าควรจะกินส้มตำเป็นแต่ว่าเหมือนมาเคยกินครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกับท้องเสียซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันเราใจไปว่าเป็นเพราะอันเนี้ยอะไรเงี้ย อ๋อก็เลยไม่กินเลย ใช่ปะปะยาปอกปอกปะปะยาปอกปอก Okay, so for Will, for Win, sorry. So for Win, he said is papaya salad, somtam. You know what that is, right? Yeah. So he tried it when he was little, and it's upset his stomach, and it's giving diarrhea. So he's like, he don't want to try. He never eat it again.
ใช่ To just even say I though don't like know he's how I from get Isan. never. Yeah. And he's like from Isan, so Isan people like we won't know like oh ส้มตำ is like a go-to food, you know? Oh. อืม It's like I can't admit it to anyone. ใช่ อืมวิวล่ะครับ อื เอ่ ม อวิวก็ไม่ค่อยมีนะครับอาหารที่แบบไม่ชอบตอนเด็กแล้วก็ไม่ชอบแต่ว่ามีอาหารที่เป็นแบบรสเผ็ดคือแบบตอนเด็กก็คือแบบเคยกินเผ็ดแล้วแบบทรมานมากครับก็เลยแบบตอนโตมาก็เลยไม่ชอบกินเผ็ดครับ Oh, so he said it doesn't really have a lot of things. But if you want to point out is that like when he was little, he eats like spicy food. He couldn't handle the heat. So now he still couldn't. So he's trying to stay away from that. Oh. คล้ายๆกันเลยเพราะว่าวินก็ไม่กินเผ็ดเลยเหมือนกันครับ Oh, so they're both the same because when he doesn't eat spicy food as well. Oh, Oh. okay. I feel like I have yet to try Thai spicy when it comes to the food. Don't say that. It's gonna happen. It's gonna happen. เนาะ I can พี่ hear บา the นาน่ายังไม่เคยกินเผ็ดเลย อืม you must try I've Oh, I know. tried, but here in America, if I go to a Thai restaurant and ask for spicy, it's still not that spicy. My เนาะ bad. เผ็ดก็ไม่เผ็ดเหมือนบ้านเราอะเนาะไปกินที่ ใช่ นู่น That's so funny. Struggles. Okay. So in Playboy, your characters both lead very rough lives. And so we were wondering, we know they've talked about their dreams and goals in the series, but we were wondering if they happened to win or find $1 million, what would they do with it? โอ้ ก็คือคำถามสำหรับตัวละครเนาะเป็นของภพกับนัทเนาะถามว่าก็คือในซีรีส์ภพกับนัทก็แบบใช้ชีวิตที่ลำบากเนาะมีชีวิตที่ยากลำบากอะแต่ถ้าตัวละครทั้ง2ตัวเนี้เกิดได้เงิน1 ล้านเหรียญดอลลาร์ขึ้นมา ก็ประมาณ35 ล้านบาทไทยเนาะคิดว่าตัวละครจะทำอะไรกับเงินนั้นได้เงินแล้วจะทำอะไร โอเคก่อนพี่ก่อนสำหรับผมคิดว่านัทเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็จริงจังกับความฝันในการเป็นผู้กำกับมากในการทำหนังไงครับผมคิดว่าเขาจะเอาเงินไปทำหนังครับผม Mm, okay. So for Nut, like Win's character, he has a dream to become like a director and make films. So he's gonna use that money and turn it into like a movie. Mm. Okay. I had a Noong feeling Win you might lahat. say that. Will. ของ Mm. วิวนะ Mm. ก็จะแบบในตัวละครของผมก็จะเป็นคนที่ลำบากแล้วก็หาเงินเองใช่ไหมครับก็คือแบบว่า Mm. ถ้าสมมติได้เงินมาก็อาจจะเอาไปบริจาคช่วยคนที่แบบมันเหมือนกันที่แบบที่ผมเคยเป็นมาอะไรประมาณนี้ครับช่วยให้เขาแบบ Mm. ได้แบบสบายขึ้นมาครับเพราะว่ารู้ว่าความลำบากเป็นยังไง Oh, Papi-chan. Okay. Pope. So for Pope, now Will's character, he said like because he experienced all of this like hard work and hardship, and it makes sense for him to he gonna donate this money and help his like the people who went through the same experience as him. No, so they don't have to like work as hard to support themselves. Mm. Aww. Mm. Oh,ดี Pope มาก feels Hope like you're my favorite. คำตอบดีมากๆเลย เอาถ้าพี่วินตอบไม่ดีเลย Not that, okay. ก็เยอะอะ Okay, we was kind of like jokingly said that like, oh, is his answers not as good? No. No, I think what it is that I think that we just really like Pulp's character, both of your characters, but Pulp feels like so pure, and I think we're always just hoping like stay that way. You know? Yeah. Okay. Well, win. All right. Mm. Perry, get ready. Okay. Okay. Your character has put us like we've been sitting on the edge of our seat. We were so excited for your storyline to start. And Yeah. once it started, we thought you were a psychopath. Like and so
we've been just kind of like living like firmly in the camp of like Nut and Pope favorite couple, but we're watching it with very conflicted feelings because it was a very red flag relationship until these recent episodes when everything started to make sense. So we love your character too, but there were a lot of warning signs. อืมโอเคคือขอบอกก่อนเลยว่าพี่ไม่เคยดูเพย์บอยยังไม่เคยดู ครับ เนาะแต่ว่าพี่บานาน่ากับพี่คิมเนี่ยเขาชอบมากเขาดูตลอดแล้วเขาก็เชียร์คู่น้องๆตลอดเนาะแล้วก็คือตัวของนัทเองอ่ะพี่เขาคิดว่าดูตอนแรกแล้วก็เหมือนเป็นโรคจิต อืมเนาะแล้วก็แต่ก็แบบยังพยายามยังไงพยายามจะชอบตัวละครอะแต่ด้วยที่ครับสิ่งที่เขาทำหลายๆอย่างเนาะพี่เขาก็เลยแบบเอ๊ะจะชอบดีไหมหรือไม่ชอบดีแต่เขาก็ยังเชียร์คู่นี้อยู่เนาะแต่พอแบบตอนล่าสุดอะมันมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมอืมพี่เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่ไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้วกับตัวละครนัทเนี่ยไม่โอเคแล้วอืมใช่ That's so แต่ funny. เขายังชอบนะยังชอบตัวละครทั้งคู่ชอบมากๆใช่ค่ะ นัด But นัดเสียใจ relating มากเลย Oh that feels sad he's still sad No, I think it's a good thing. We've enjoyed ไม่ this แต่ว่า journey. พี่เขาชอบไงแสดงว่าเล่นดีจริงๆนะพี่เขาเชื่อพี่เขาอินมากอินมากๆอืม But I guess talking about your guys' characters in the series and I guess both of you watching the series as it's been airing, has there been a scene that you both were most looking forward to how fans reacted to? ก็อีกคำถามเนาะถามทั้งคู่อันนี้ถามวิวแล้วก็วินเลยว่าตั้งแต่ซีรีส์ออนแอร์มามีฉากไหนบ้างที่พอฉายไปแล้วน้องๆทั้งสองคนแบบตั้งตารอว่าแบบแฟนจะรีแอคยังไงอืมครับมีฉากไหนของผม บ้างไหมคะอืมของผมก็เหมือนเป็นฉากที่เพิ่งออนแอร์ไปครับมันเป็นฉากอารมณ์ที่เหมือนกับว่ามีทั้งนันเหมือนนันโดนแล้วก็นัดแล้วก็โพบครับที่เหมือนกับว่าเหมือนเขาจับนัดมาเพราะว่าเพื่อจะแบบหาความจริงอะไรอย่างเงี้ยความจริงซึ่งมันเป็นฉากอารมณ์ที่เหมือนกับว่าต้องเล่นแบบลองเทคแล้วก็แบบรับส่งกันแล้วเป็นฉากที่ใช้พลังงานเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วคิดว่าแฟนๆจะรีแอคยังไงอืมหวังคิดว่าแฟอืมนๆสงสารตัวนั้นแล้วก็แบบเข้าใจตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืเหมือนกับว่าแบบม อยากให้แฟนๆรู้สึกแบบเหมือนโดนบีบคั้นไปกับตัวละครนี้ Okay, so for Win, this like previous episode as is air. Nah, that's what he really the most looking forward to because it's such a long take. What they have to go through, like they have like non Nat and Pope in that scene, right? Where like one of them like just like have that one hostage and trying to asking for the truth. Mhm. No, it's such an emotional scene. It's so hard. No, so he's kind of like looking forward to like how would the fan would feel, like feel like torture as he like portrays it and such an emotional scene. Mm. Well, I can Uh, tell you how I felt. yeah พี่คิม share me บอกได้นะSo actually, I think initially we were scheduling this interview to be last weekend. And so it was right after the cliffhanger where the gun went off and we didn't know what was going to happen next. And we literally watched it and then I went to sleep and I just laid in bed and stared at my ceiling. It's like, no. I was rooting for them. ก็พี่คิมเขาก็ดูความจริงแล้วอ่ะเอ่อสัมภาษณ์นี้จะต้องเป็นอะไรอาทิตย์ที่แล้วเนาะใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาก็พุชมาเป็นอาทิตย์นี้แทนแล้วพอได้ดูตอนล่าสุดพี่คิมคือแบบดูจบแล้วแบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยต้องไปนอนบนเตียงนอนดูเพดานอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้แบบโอ๊ยตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนึกไม่ออกอืม I think on a more serious note though, that that was a really, really phenomenal scene, and there was a lot of emotion packed into it for Mhm. each of your characters.
It was really, really intense. And I think that um there have been a lot of times with your characters, specifically when you've been playing your roles, that I think when we are done watching an episode, we go back and think they are such good actors. And that was one of those scenes. Mhm. Yeah. ตอนล่าสุดก็แบบทำให้พี่ๆเขาเห็นเลยว่าเนาะน้องๆเป็นนักแสดงที่ดีมากๆจริงๆซีนอารมณ์ส่งถึงทุกตอนอะโดยเฉพาะตอนล่าสุดใช่ เป็นกลาง นั่นคือ I said Honestly, I thank think you what it is out of everyone, all the couples, your relationship is the most realistic in the sense of most people can relate to it. Especially if they've been in a hard spot in life where you're just clinging to your loved one and enjoying it as you can while struggling to make ends meet. Yeah. Yeah. And so I think that really resonates. I agree. เนาะพี่บานาน่าเขาบอกว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งของคนเนี่ยมันมันสมจริงอ่ะมันเป็นทำให้คนดูหลายๆคนเขาแบบสามารถสัมผัสถึงได้เพราะมันแบบเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกันเนาะที่จะต้องแบบว่ายังไงช่วยเหลือคนที่เรารักเนาะแล้วก็ยังต้องแบบเจอกับชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปแบบธรรมดาด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเขาเข้าถึงได้เขาสัมผัสได้อืมครับYeah. So thanks, อื guys. แล้ว Yeah. แล้วน้องวิวล่ะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบใช่ไหมเออครับ มีฉากไหน ฉากไหนนะครับก็คือฉากที่แบบออกไปนั่งตกปลาแล้วก็ออกไปแบบอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ ก็คือแบบรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงรีแลกซ์ของแบบทั้งเรื่องทุกตอนนะครับ แบบว่าก็มีเรื่องที่แบบทั้งคู่เจอมาของนัดกับพบอะครับ แต่พอได้ออกมาเที่ยวได้ออกไปตกปลาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนได้ผ่อนคลายจากโลกที่มันแบบอึดอัดอยู่อะครับ เหมือนจริงๆแล้วตอนที่เราถ่ายกัน มันจะมีโลเคชันที่เป็นห้องของนัดกับพบเนี่ยครับแล้วมันเหมือนกับว่าเราจะถ่ายอัดในสถานที่นั้นๆซึ่งแบบส่วนใหญ่ซีนนั้นอ่ะมันมีแต่ซีนที่เครียดครับผม ใช่ พอแล้วเหมือนกับว่าพออีกโลเคชันหนึ่งพอเราได้ออกมาข้างนอกมันเลยเหมือนเป็นการแบบผ่อนคลายของคู่เรา ข อ อง ย่างเงี้ คู่ ย แล้ว อืมได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ใช่ ใช่ อ๋อค่ะ ได้ออกมาจากตึก โอ เล เค ยนะ ได้ออกมาจากอะไรนะคะ จากตึกนะจากตึกที่แบบ อ๋อ ว่า จาก เดี๋ยว ตึ แต่ ก ห้องอะไร ใช่ใช่ อ๋อโอเค so Will says like there's one scene where they go fishing Yeah, he said it's just a chain of like the chain of sceneries, and they both character get to relax and be themselves, just enjoy themselves, you know. And then Win also said that like, oh, because they just mostly film on this room in a building, and they just like been coping at that, you know, for a long time, like just filming, and when they're doing that scene, it's just like really like exhilarating, I think. No, it's really like chill and sabay-sabay. They've released us. But actually, so speaking of how you guys are filmed very separately from everyone, how has it felt watching everyone else's characters' storylines, in comparison to like your own or in relationship to your own? อืม ก็คือคำถามก็ให้ทั้งสองคนเหมือนเดิมเนาะว่าส่วนใหญ่แล้วซีรีส์ก็จะเหมือนแบบว่าถ่ายมีแค่เราสองคนใช่ไหมที่เล่นด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกับคนอื่นมากเนาะ ใช่ ใช่ครับ ก็เลยอยากรู้ว่าตอนที่ซีรีส์ออนแอร์แล้วได้ดูเหมือนคู่อื่นบ้างเนี้ยรู้สึกยังไงถึงความสัมพันธ์หรือคิดยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์คู่อื่นเปรียบเทียบกับคู่ของตัวเอง อืมคือคือจริงๆอ่ะจากที่ผมได้คุยกับคนกับพี่ที่เขียนบทมาเขาอยากให้แบบเหมือนคู่นัดโพแบบเป็นคู่ที่คอยมาสร้างสีสันแล้วก็มาขั้นระหว่างแบบช่วงที่คนอื่นเขาเครียดกันเลยนะครับ แต่พอแบบมาดูจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเหมือนคู่อื่นเขาแบบรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอตัดมาที่เราอ่ะเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะแบบเครียดแล้วก็เหมือนความสัมพันธ์มาเริ่มจากความที่แต่คนที่ไม่รู้จักกันใช่ใช่ครับมันเลย เรารู้จักกันเราเรื่อย ใช่ครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับมันเริ่มแบบเหมือนเห็นคนอื่นแบบใช้หวานๆมาแล้วก็แบบตัดมาที่แบบนัดพบแบบว่าเหมือนมันอยู่กับคนละโลกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
No, okay. So Win says that's like he actually asked the writer, of how the scene, how it's gonna be with his character, his ship, his couple. No, but he thought that it's gonna be them kind of like bring the color or the liveliness to the series. But it turns out that like his couple is playing more like intense roles Mm, compared to other relationship where they're just like happy and like, be lovey-lovey, but it's just completely different world Yeah. when yeah. you're comparing to their no, yeah, because like their relationship starting from like they don't know each other at all. Mhm. That's how they start, now is everything turns out like oh it's completely different. Mhm. Yeah. Yeah. อืมวิวล่ะคะ เออ ผมตอบยาวเกินน้องลืมคำถามนะครับ ขออีกรอบเลยครับ อ๋อได้ครับได้ครับคำถามก็คือแบบตอนที่ถ่าย ตอนที่ถ่ายกันอยู่ก็เหมือนเล่นกันอยู่แค่2 คนเนาะไม่ค่อยได้เจอคนอื่นเยอะใช่ไหมก็คืออยากรู้ว่าพอซีรีส์ฉายมาแล้วได้ดูคู่อื่นอะดูความสัมพันธ์ของคู่อื่นอ่าพอเห็นของคู่เขาแล้วเปรียบเทียบกับคู่ตัวเองอะน้องคิดยังไงเวลาเปรียบเทียบกับคู่ของตัวเองแล้วก็สำหรับวิวนะครับ เวลาแบบได้ดูคู่อื่นๆก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบมีความรู้จักแบบความแตกต่างออกไปกับการทำความรู้จักของแต่ละคู่ใช่ไหมครับ อืมอย่างคู่พบกับนัดก็คือรู้จักกันผ่านออนไลน์อย่างคู่คนอื่นก็รู้จักกันแบบในมหาลัยอะไรประมาณนี้ก็แบบมีความสัมพันธ์ที่แบบต่างกันออกไปครับแล้วพอืมอมาดูคู่เราคู่เขาก็จะมีตามหาสืบเรื่องคนหายไปใช่ไหมครับแต่ว่านัดกับพบคือพบแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับใช่ก็เลยแบบว่าอืม ไม่ค่อยเครียดเรื่องแบบตามหาคนหายไปส่วนพี่นัทเขาก็มีเรื่องราวของเขาเราก็ไม่ค่อยได้รู้เขาไม่ได้บอกเราอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราก็แค่รู้สึกว่าอยู่กับพี่นัทแล้วมีความสุขครับ So for Will, no, for Will, like his character is kind of like a standoff-ish. Doesn't really relate or connected to other people that much. Where they're like they have their own storyline, but they're finding that missing people. Mhm. No, but he's like not like connected to that at all. He's kind of like doing his own thing. No, it's just compared to them, it's just like very different. Of like, he just kind of like have his own story and Mhm. also just not that's it. That's all he knows. So that said it very different. Yeah, Mhm. that is true. It's like he's getting Mm, pulled into everything, Yeah. right? Yeah. mm, He's almost like the new victim for Yeah. everything that's mm, going on. Yeah. mm. เป็นเหยื่อคนใหม่เหรอเป็นเหยื่อคนล่าสุดที่เขาพูดแบบเนี้ย ใช่คล้ายๆเลย คล้ายๆครับ คล้ายๆ maybe เต็มใจ yeah could be Mm. mm-hmm, Which could be actually has us wondering, when you guys initially auditioned for your roles, did you audition for these specific characters? ตอนออดิชั่นให้กับซีรีส์อะค่ะออดิชั่นเป็นตัวพบกับนัดเลยไหมหรือว่าออดิชั่นแบบยังไงคะไม่ครับตอนแรกคือพวกผมจะยังไม่รู้ว่าบทคืออะไรเราได้เล่นเป็นอะไรครับใช่อ๋อครับแล้วก็จริงๆเหมือนจะมีแค่คร่าวๆมาว่าเหมือนละมันผมจะเป็นเหมือนตัวโป๊ปอะจะเป็นเหมือนกับแก๊งสเตอร์แล้วมาเจอกับผมที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบน้ำหนักใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนมาแอบดูแอบเป็นสตอกเกอร์อะไรประมาณเนี้ยครับผมใช่ แต่ว่าเหมือนก็มีการแบบว่าปรับบทมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย Oh, okay. So Win says that they don't know who's they're gonna get to play on audition. Nah, he's only know that like his character is gonna be this socially awkward guy. One way of putting And it. yeah, like a stalker. He always like in the corner hitting, doing some like weird stuff. Nah, and Pope is this like a gangster kind of persona guy. That's what he said. Mm. That's so Mm, funny. mm, Oh, that's so interesting. Mm, อืมแล้ววิวล่ะคะอืมmm, ของวิวก็ไม่รู้มาก่อนครับอ๋อก็เพิ่งมาครับแต่ว่าพอรู้ว่าแบบรู้คร่าวๆว่าเป็นแบบซีรีส์ประมาณนี้แนวนี้อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าอืมบทของตัวละครยังไม่ได้แบบรู้ขนาดนั้นครับ
Okay, so he's also the same in the same boat. He doesn't know who's gonna play, but he know the plot line, know the storyline. Okay. ใช่ค่ะ All right. อืม So Win, in general, when actors are asked about their dream roles, they usually say that they want to act in a type of psychological thriller or a character who um, kind of falls on the spectrum of being psychotic. And so your character falls in line with that. So how does it feel to have landed that role and having to act that out? Like, what's it like? ก็คือคำถามสำหรับวินโดยเฉพาะเลยเนาะก็คือตอนนี้พี่เขาดูหลายๆสัมภาษณ์แล้วนักแสดงหลายๆคนน่ะถ้าถามว่าอยากเล่นบทอะไรกันเขาก็จะพูดว่าอยากเล่นเป็นแบบแนวโรคจิตหน่อยแนวจิตวิทยาระทึกขวัญอะไรเงี้ยแล้วบทของนัทเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยเนาะรู้สึกยังไงที่ได้เล่นบทที่หลายๆคนเขาอยากเล่นกันก็ อืมคือตอนแรกที่ได้บทเนี้ยก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบอะไรมากก็แค่เหมือนกับว่าเราแค่อยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแต่พอเหมือนกับว่าพอมารู้ว่าหลายๆคนอยากเล่นก็รู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่าจริงๆบทมันเป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ค่อนข้างใช้อารมณ์ใช้อารมณ์เยอะแล้วก็เครียดด้วยครับประมาณโอ้ครับokay so first when he first landed this role he just said that he just want to do his best and do whatever like as he could as an actor and just play well portray it as good as he can but he said that like he want everybody to try to play this role because it's really challenging and really intense very stressful no, you just want everyone to like get to try it, get to play it. We've really loved watching it. Mm-hmm. Yeah. Thank you. And then view for something about Pop that we have really enjoyed watching is how calm he is in very dangerous situations. And so we were kind of hoping to pick your brain a little bit on like just talking about this personality trait of his and just your thoughts on it. อืมเนาะพี่เขาอยากรู้ว่าในสายตาของวิวเนี่ยพบเป็นคนยังไงเนาะตัวละครพบเนี่ยเป็นยังไงเวลาที่พี่เขาดูเนี่ยแบบว่าหลายๆซีนหรือหลายๆสถานการณ์ที่พบเจออะไรเงี้ยมันอันตรายมันน่ากลัวแต่พบนี่จะนิ่งตลอดจะเฉยมากเนาะพี่เลยอยากรู้ว่าวิวเอ่อคิดว่าพบมีนิสัยเป็นคนยังไงอืมสำหรับวิวนะครับวิวคิดว่าพบเป็นแบบคนที่แบบง่ายๆเป็นคนอะไรก็ได้แต่ว่าเหมือนว่าถ้าสมมติเขาแบบอยากที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือเขาก็จะแบบทุ่มสุดตัวแบบว่าไม่กลัวอะไรต่อไม่กลัวอะไรข้างหน้าที่ยังไม่เจออะครับแบบว่าอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่บวกมากครับอะไรประมาณ No, so it says like Pop's personality trait is that he's like really easygoing, simple guy. If he set his mind on something, he's gonna see through it. That's his like personality and um ขอโทษนะคะเมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะคะประโยคสุดท้ายอืมก็ถือว่าเขาแบบไม่กลัวสถานการณ์ที่ยังอ๋อมาไม่ถึงนะครับเขาก็จะแบบอืทุ่มเต็มมที่แบบถ้าเขาชอบอะไรก็คือเขาจะชอบแบบ okay he's really like optimistic and just like if he could if he could get what he want, then he's just gonna go for it. You see a path, if there's a will, there's a way. Is that Yeah. what you guys say in English? Yep. That's his personality. Yep. ใช่ครับ Okay. Okay. All right. So with Playboy, because the series is focusing on 14 different characters, there's very limited time to really get into everyone's backstories. So for your characters, did you on your own kind of create any backstory elements that weren't in the script that you thought of while you were acting to help bring your characters to life?
อืมแล้วพี่เขาอยากรู้ว่าคือเพราะว่าซีรีส์เนี่ยมีหลายคนเนาะมีนักแสดงหลายคนมีตัวละครหลายคนเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีกว่ากว่าจะได้เล่นเนี่ยได้แต่งได้แต่งเรื่องราวพื้นหลังเรื่องราวอะไรในอดีตให้ตัวละครไหมเพื่อให้มันแบบดูสมจริงมากขึ้นจะได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้อยู่ในสครับคริปต์อืครับ มครับมีครับผมเพราะว่าจริงๆมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของใน acting class ด้วยครับว่าเขาอยากอ๋อเหมือนเขาพยายามให้เราบอกให้เราแบบหาภูมิหลังของตัวละครว่าแบบตัวละครนี้แบบเจออะไรมาบ้างผ่านอะไรมาบ้างครับผมมีพ่อแม่มีครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องกี่คนอะไรเงี้ยครับอืมผมก็แต่งไปให้มันเข้ากับที่ที่มันจะสามารถแบบส่งผลต่อการเล่นของเราส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็แบบความต้องการของเราในแบบในเรื่องเนี่ยครับ อืมแล้วแต่งอะไรให้กับบทของนัทอะคะอ่าอืมถ้าอย่างนั้นคือเหมือนผมก็มีครอบครัวที่แบบต้องเลี้ยงดูเหมือนกันซึ่งในเรื่องคือเหมือนกับว่าผมแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็แบบอืมค่อนข้างที่จะอยากร่วมกับมากซึ่งผมก็แค่แบบอยากไปร่วมกับหนังทำหนังเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยคอืรับมโอแต่เคว่าเหมือนกับว่าครับในซีรีส์อะไม่ได้พูดถึงพาร์ทนี้อืไม่ได้มพูดถึงพาร์ทที่เป็นแบบอ่าอ่าเกี่ยวกับภูมิหลังผมภูมิหลังใช่อืนะครับ ม Oh, okay. So she said that like yes, they did make up a backstory. No, because it's one of the acting class. Like you need to like come up with like, who's your family, who's your sibling, how you will grow up, how you were raised. No, to bring the character to life, as you said. No. So the backstory he give to Nut that is like, oh, he also have this family that he needs to take care of, and he also wanted to be this director. No, but it doesn't show in the series, of why this thing like make him do what he did. I love backstories. Yeah. Mm. I've always wondered about these workshops. Yeah. อืมอืมแล้ววิวล่ะคะของวิวเหมือนว่ารู้ว่าภูมิหลังของคาแรคเตอร์ผมเป็นยังไงมีความเป็นยังไงก็หาสถานการณ์ที่ใกล้เคียงหรือว่าแบบได้มากที่ใกล้เคียงมากที่สุดกับตัวละครของผมแล้วก็มาเปรียบเทียบเพื่อจะที่เราจะได้รู้สึกถึงความรู้สึกนั้นๆซึ่งแบบว่าสถานการณ์เปรียบเทียบของเรากับตัวละครอาจจะแบบไม่มีความคล้ายกันมากขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะเทียบเคียงได้ว่ามันควรเป็นแบบนี้นะอะไรแบบ so เราได้แต่งเรื่องอะไรให้กับตัวละครไหมคะอ๋อได้ก็คือแบบว่าแต่งภูมิหลังอะไรให้ไหมช่วงหลังคือพบจะมีความคล้ายกับยูมากเพราะว่าแบบยูเป็นคนที่แบบนิ่งๆแล้วก็เงียบๆแบบพูดน้อยเป็นอืคนที่แบบมให้ใจกับอะไร100%ครับซึ่งไม่กลัวอะไรเลยครับก็เลยอืมเอามาแต่งแบบมันมีความคล้ายกับตัวของยูนะอะไรประมาณอืมก็คือเล่นแบบคล้ายๆเป็นตัวเองเลยว่างั้นใช่ไหมให้ใช้ตัวเองลงไปด้วย อืมครับก็คือ so for Pope นะ characters the backstory is just he trying to relate he real life experience and also like put himself into it too because like Will also like don't speak that much he's kind of shy and timid so he bring that to the character as well and trying to relate to like the certain things that happen to his life and the things that happen in Pope no. So you're trying to relate to that and play with that emotion and trying to connect them. Yeah. ครับอืม I love that. Mhm. Yeah. I think that we as viewers can tell that you guys have worked really hard on making a connection with your characters. อืมพี่เขาบอกได้ว่าแบบน้องๆทำได้ดีในการที่แบบว่าแต่งภูมิหลังพี่เขารู้สึกได้ตอนดูอืมอืเย้ ม So our next question is, I guess, how does it feel right now that the series is airing to see your characters actually brought to life? เนาะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ที่ได้ดูแล้วที่เล่นไปแล้วได้ฉายตัวละครมีชีวิตขึ้นมาแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เขาเรียกไงแบบมันมันมันค่อนข้างที่จะแบบซึ้งเขาแบบประทับใจจนแบบว่าอืมคือผมดีใจมากๆที่ได้แบบถ่ายทอดสิ่งที่
ผมสื่อได้ออกมาให้แบบคนอื่นเห็นแล้วก็คนอื่นก็ยังอินตามกับสิ่งที่ผมเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ อืมคือตอนแรกค่ะคิดว่าคนจะคือผมรู้แล้วว่าบทของนัทมันอาจจะแบบว่าเป็นที่รักของคนค่อนข้างยากแต่ว่าการอืที่รู้มว่าคนแบบก็มันก็แปลว่าผมเล่นได้ดีที่ทำให้แบบว่าเขาไม่รู้ว่าแบบจะรักหรือว่าจะเกลียดตัวละครตัวนี้ดีอืมอืมอะไรเงี้ยครับ อืมอืมอืมอ๋อจริงๆนะพี่เขาก็อินกันมากๆเลยเนาะอืมครับ so for Win he says he's like super proud he's happy he's stoked about it very impressed that and also just like everybody actually like kind of like hate his character and also like love his character at the same time like they you guys Yes. are not sure when you guys are I never watching hated his him. like yeah We felt conflicted about liking him. yeah I was like determined. conflicted yes so he kind of like achieved that like he made it no he's like very proud and happy noครั Yay. บแล้ววิวล่ะคะเออต่อมาด้วยนะครับก็รู้สึกว่าดีใจครับที่แบบตัวละครผมเป็นตัวละครที่น่าสงสารครับเพราะว่าเขาเหมือนแบบโตมาแล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวแต่แบบมาแล้วรู้สึกว่าภูมิใจครับที่ได้แบบสื่อออกมาแล้วว่าแบบเขาเป็นคนแบบนี้นะเขาแบบเวลาเขาทำอะไรเขาก็จริงจังเวลาเขารักใครอืเขาก็แบบมทำให้เต็มที่ที่สุดครับก็รู้สึกว่าอืดีใจมที่แบบคนก็มองว่าแบบอย่างบางซีนผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่ว่าผมก็อยู่ในส่วนร่วมของนั้นอะไรแบบนี้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนอืทำแต่มว่าก็แบบก็ยังคอยอยู่ข้างพี่นัทก็อยู่ตลอด ข้างพี่นัทตลอดเลยแล้วรู้สึอืกดีใจ ม And so he's also really happy and proud to see and to know that like all the fans and people watching it can relate and feel bad for him because Pope character is kind of really kind of sad in a way, right? And he just like Pope is always like by that size and they are always together and supporting each other. So he's happy that like everybody can like feel what he's trying to portray. It's happy. Mm, okay. Definitely. We feel Uh, it. We're mm. here right now because we feel it. So, with Playboy, there are a lot of fan theories flying around about what might happen, what we think is going on. Um, of the fan theories you've heard, do you have any favorites? อืมเคยได้ยินเกี่ยวกับทฤษฎีอะไรจากแฟนๆบ้างไหมคะที่เกี่ยวกับซีรีส์ที่แฟนๆเขาเดาไปหรือคิดไปอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่ได้ยินที่เคยได้ยินแล้วชอบบ้างไหมอืมผมชอบที่แบบแฟนๆคิดว่าเหมือนกับว่านัดเป็นคนฆ่าเป็นคนแบบฆ่าคนที่แบบหายตัวไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคือตอนแรกอะที่นัดกับพบปรากฏตัวมาก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยมีใครสนใจคู่เราเท่าไหร่จนกระทั่งอืมเหมือนกับว่าเหมือนเราอะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องของการหายตัวไปปุ๊บคนก็เริ่มเหมือนกับว่าชี้เป้ามาอืมาที่นัดแหมละครับผมว่ามันนัดเป็นคนฆ่าหรือเปล่านัดคนฆ่าหรือเปล่าซึ่งแบบตอนที่เราแบบเหมือนอ่านทวิตเตอร์ในเทรนด์อะไรเงี้ยรู้สึกว่า อืก็เอาไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีครับ รู้สึกว่ารู้สึกดีที่แบบคนหันมาแบบเดาเราอะไรเงี้ยครับ Mm. Okay, so he's like really like one theory from fans that everybody thinks that he's a killer. His character is a killer. No, because like once the couple come to the series when they first make an appearance, people it's kind of like, oh, who this couple? Like they don't really care. But now everybody's kind of like pointing to him. And when he going through like Twitter and reading everybody like tweeting about it, he's kind of like, oh yay, not everybody Yay, looking at me. Yay, they think I'm the killer. Yay. Yup. That's อืม so funny. ใช่วิว Uh, ล่ะครับอืมของอยู่ก็เป็นตอนที่แบบพบโดนจับตัวไปครับแล้วแบบนั่งเก้าอี้โดนเอาปืนจ่อหัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบทุกคนก็ลุ้นเพราะว่าตัดจบตอนที่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็แบบตัดอืจบไปเลยมเพราะว่าทุกคนก็แบบเหมือนลุ้นว่าพบจะโดนยิงไหมจะตายไหมแต่พอเปิดซีนต่อมาก็คือว่าพบไม่โดนยิงครับแล้วก็แบบนั่งคุยกันดีเหมือนลุ้นว่าคนดูเขาก็แบบลุ้นตามว่าพบจะตายไหมอะไรประมาณ ก็ก็อืก็ขนาดมเดียวชิวยังเลื่อนสัมภาษณ์เพราะว่าอยากรู้ว่าพบจะตายซีอ๋อ นนี้หรือเปล่าเลย ครับครับ
Okay. So Bill, he's like he actually like really liked the previous one, not this week, but like last week when the gunshot go off. And like the deal was like, is he dead? Is he not dead? Everybody's kind of like on the edge of their seat, and they were like, he was like, like really like happy, I guess, and like he's accomplished his already, and like yeah, and he just like happy that we move it to this week so we can actually finally talk about it. About it. Yeah. Right. Yeah, He was like, "Is Kim staring at her ceiling for an hour before bed?" Yeah. Are there any funny kind of like behind the scenes moments that you guys can share with fans? โอ้มีไหมมีโมเมนต์เบื้องหลังอะไรที่ แล้ แบ ว บเล่าให้แฟนๆฟังได้ไหม จริงๆสำหรับผมคือว่าเหมือนกับว่าเราอะถ่ายเฉพาะคือคือเราค่อนข้างที่จะมีซีนที่อยู่แค่ด้วยกันสองคนเยอะอะไรเงี้ยครับก็ อืม เหมือนกับว่า แต่ว่าพอมันมีซีนที่แบบว่ามีเพื่อนเข้ามาปุ๊บแล้วซีนนั้นมันเป็นซีนมันเป็นวันที่สองของเราในการออกกองคู่กันเนี่ยครับ อืม แล้วเหมือนซีนเกือบสุดท้ายมันจะมีแก๊งแชร์เฮาส์เข้ามาอยู่ในซีนด้วย อืม ซึ่งซีนนั้นเป็นซีนที่เครียดมาก ซึ่งแบบเป็นซีนที่หาว่าแบบใครเป็นคนใครคือตัวการเนี่ยครับ อืม แล้วในระหว่างนั้นผมก็มองไปที่ตัวละครของน้องวิวิทชื่ออะไรวิวิท กัปตันเหรอ กัปตันครับกัปตัน เหมือนแต่งตัวเป็นแบบมินเนี่ยน ซึ่งแบบว่าในขณะที่ทุกคนเครียดกันผมมองไปก็แบบ ผมต้องพยายามแบบมีสติตลอดอะไรเงี้ยครับ ตลกดีโอเค Okay, so Win says that like there's one moment. It's actually the second day that they at the shoot at the scene where they are also gathering with other people. Like he's talking about like share house. Okay. Okay. No, and like that in that scene, they were trying to like going around and ask like who's the perpetrator, like who's the killer, and blah blah blah, trying to find the truth. And during that scene, there is one character called Captain, and he dressed as a minion. So like everything is like in the Cute. crowd, everything's so serious, right? And Win was kind of like looking at that and like it's so funny. He's trying to hold himself in, like he try not to laugh. No. Well, during the party scene, he had like an Attack on Titan outfit, right? yeah. Oh, yeah. That's so funny. Amazing. Oh, Funny. วิวมีไหมคะน้องวิวมีไหมอืม ของวิวเป็นซีนที่แบบอ่าโดนจับตัวมาครับ โดนเป็นเพื่อน ใช่ โดนจับตัวมาแล้วทีนี้ก็แบบ เหมือนก็เปิดประตูแล้วก็แบบปาปายาป๊อก มาแล้วครับอะไรแบบนี้แบบส้มตำมาแล้ว เหมือนกับว่าแบบเหมือนคนที่แบบเอาปืนจ่ออะพูดกับผมว่าแบบว่าแบบอยากได้ลาบเลือดหรือเปล่าอะไรเงี้ยส้มตำ ส้ มาม แล้ว ตำมาแล้วครับอะไร เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอในซีนอะหรือว่า คือเหมือนกั เขา บว่า แกล้งเฉย ไม่คือพบอะจะเอาส้มตำมาให้ผม ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะโดนเอาปืนจ่ออยู่อะไรเงี้ยครับ แบบระหว่างทางที่กลับมาแบบโดนจับตัวอะไรแบบเนี้ยครับแล้วเขาก็แบบปืนจ่อมา ใช่ So when he got like kidnapped and have that gun on his head, right? And the people say like papaya bok bok. I think they're like the som tam, the papaya salad. Like he go out and bought that and then he come back and knock on the door. That's when like he losing it. It's like I can't. Actually, I think that scene was I think when we watched that scene we were wondering about it too. Like, did he know that Knot was there? And then the door opened, he was just like, I don't know. I don't know, but he was just เพราะว่าตัวละครไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าซื้อส้มตำกลับมาแล้ว ใช่ ใช่พี่เขาก็เลยแบบเอ๊ะรู้หรือไม่รู้วะอะไรอย่างเงี้ยว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาขำกันมาก Can I say that I think it's even funnier now that it's Sumthum? Like now that we know that you don't like it.
Well, that just makes it funnier when after like during that scene and you see the gun appear, Nut actually tries to shut the door. Yeah. Like, nope. Leaving Pop out there. Yeah. Oh my gosh. I love it. I don't know him. I don't know him. You're at the wrong house. Yeah. Betrayal. The betrayal. Oh my god. Meanwhile, Pulp is just like, Oh no. oh, that's so funny. Oh. I love it. Oh, my God. Here's my eyes. So we are down to our last question. So this one's about you guys. Win in view. What are 3 fun facts about yourself that fans might not know that you would like your fans to know? อืมคำถามให้กับวินกับวินเลยเนาะว่ามีฟันแฟกอะไรเกี่ยวกับตัวเองไหม เรื่องจริงสนุกๆเกี่ยวกับตัวเอง3อย่างนะ ที่แฟนคลับอาจจะยังไม่รู้อืม แบบว่ามีเรื่องแบบจริงอะไรเกี่ยวกับเราสารหลังที่แบบว่าแฟนคลับไม่รู้ตลกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ แบบในซีน ไม่แบบชีวิตจริงชีวิตจริง ชีวิตจริง ใช่ครับชีวิตจริง อืมอะไรดี ผมเรียกอะไรเดี๋ยว ต้องใช้เวลาคิด he has to think about it Okay. because I'm not funny That's a lie. funny Funny. Fun. They have to be fun. Fun. เวลาจะสนุกนะ ไม่ต้องตลกก็ But you ได้ are แค่แบบ funny. เออ สนใจ แต่ว่าน้อง อืม อืม ที่แบบคนไม่รู้เกี่ยวกับเรา ใช่ เออ ผมอันก็ได้ผมนะครับผมอายุแบบจะ30แล้ว แต่ว่ายังชอบดูการ์ตูนอยู่ อ๋อมันได้ข้อ 1ใช่ไหม ใช่ใช่ค อื รับ มอืม หลายคนคิดว่าแบบมึงอายุ30มันนะอะไรเงี้ย เข้าใจ so like I'm gonna translate the first one now fun fact the first fun fact of Win first is like he's almost 30 but he's still watching cartoon people were like oh you're almost 30 you're still watching cartoon เมืองกัน เหมือนกัน อืมอืม โอเคเมื่อกี้ค้างนิดหน่อยได้ โอ ครับ เคงั้นเดี๋ยวผม ครับ อ๋อ ตอนนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมข้อ 2ครับก็ผมอาจจะเป็นคนที่เหมือนเวลานอนกับแม่หรือว่านอนกับเพื่อนจะชอบแบบ เวลาเพื่อนกลหรือแม่กลจะแบบจะหงุดหงิดมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่า อืม มันมีแค่เนี้ยเหมือนผมกลับบ้านปีใหม่แล้วเหมือนผมขับรถก็นั่งรถกลับมากับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ถ่ายคลิปสรุปแล้วผมไปว่าแต่เลยก็กลเหมือน ตัว กั เอน ง อย่าง กล เงี้ยแล้วกลดังกว่าเพื่อนด้วย So another fun fact about him is that he doesn't like when people snore. No, when he share a room with his mom and his mom snore, he doesn't like it. His friends snore, he doesn't like it. But he was on his way home and he was on the bus with his friend. And it turns out they filmed him when he was asleep and he's like have the loudest snore. Oh no. sorry mom Oh. I got this from you ได้มาจากคุณแม่ใช่ไหมติดมาจากคุณแม่แล้วOh god. วิวเหรอ อ่า ของวิวก็จะเป็นตอนไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่ว่าวิวคือแบบเวลาอาบน้ำก็จะแบบเหมือนว่าเป็นโลกส่วนตัวของเราก็แบบร้องเพลงแบบเสียงดังแบบเวลาเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็จะแบบเหมือนว่ามันเป็นแบบช่วงเวลาผ่อนคลายของเราแล้วก็จะร้องเพลงแบบเสียงดังซึ่งแบบมันจะเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้ก็แค่ตะโกนออกมาแล้วก็แบบแม่ก็ตะโกนออกมาวิวเบาๆหน่อยจู๊ อ๋อน่ารักดีครับ so fun fact about him is that he actually get lost when he's in the shower. It's like his own environment. He would make up song and sing as loud as he can. And his mom's gonna tell him to like keep it down a notch, you know.
อืมใช่ Right. Sings in the shower. อืม loudly. Yup, sing in the shower loudly. Yup. ผมก็อืมชอบเตะบอลครับชอบเตะชอบเล่นกีฬาฟุตบอล I เวลาไปเล่ actually นกับ love เพื่อนก็รู้สึก football. สนุก Another fun fact about him is he love football. จริงๆผมมี อืม เรื่องนึงด้วยแบบว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะผมจะชอบเล่นคือผมชอบเรื่องนินจานารูโตะมากตอนเด็กๆแล้วก็ผมจะชอบเล่นบนเตียงเหมือนจินตนาการว่าตัวเองเป็นนินจาเป็นแบบเป็นนารูโตะ เวลา แล้วก็จะเป็นทั้งฝ่ายดีก็ฝ่ายร้ายแล้วก็ต่อสู้กันเองคนเดียว อยู่บนเตียงของแม่ แล้วก็แบบแล้วก็ล้มจริงๆบนเตียงจนแบบเตียงแบบจนเตียงแทบจะพังอะไรเงี้ยแล้วมีครั้งหนึ่งคือมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผมใช่ปะแล้วมีครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าพี่สาวผมอ่ะบังเอิญเปิดประตูเข้ามาเห็นแล้วผมก็แบบอยู่แบบแบบว่าแบบเขินอันนี้ครับ อ๋อ แบบมันเขินพี่สาว ครับ So his favorite anime is Naruto. And one of the เป็น things แบบ that ว่า what's แล้วก็ the thing that he liked to do when he was little is like he play pretend to be Naruto, like both bad guys and good guys, and he would just like fighting with himself. So he would take turn to be a good guy and then be a bad guy. At the same time, he play on his bed. He was just like playing, and then one time he got caught by his sister, and he was like, and that's when like we made that post, like I got caught playing this. Oh my god, that is the Right. cutest fact. It's like, Sasuke! Naruto! Yup. ใช่ครับ I love it. Oh That's god. so funny. We've all been there. Yeah. We just may พี่ not พี่ have ก็ all ปก been caught. เนอะพี่เขาเคยเล่นแต่อาจจะไม่เคยโดนจับได้ว่าแอบเล่นอะไรแบบนี้ มีอีกไหมครับวิว วิวมีไหม ที่ไม่ไอ้หรอกเรื่องตลก อืม คือ ข้อสุด เรื่อง ท้าย สนุก ข้อสุดท้ายเรื่องสนุกก็ได้ วิวเป็นคนชอบเล่าเรื่องผีมากแบบเป็นคนแบบกลัวผีแต่ว่าก็แบบอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับผีอะไรแบบนี้แบบ เรื่องสนุกเกี่ยวกับผีก็คือแบบตอนนั้นไปดีมเวอร์คือแบบสวนสนุก แล้วก็จะมีบ้านผีสิงใช่ไหมนั่นแหละก็ไปกับเพื่อนประมาณ4-5 คนเวลาเดินไป แล้วทีเนี้ยผีมันแบบไม่ได้แบบมาแห่เราตลอดอะวิวก็เลยแบบแกล้งทำให้เพื่อนตกใจคือแห่ใส่เพื่อนแล้วเพื่อนแบบกรี๊ดแล้วก็วิ่งกันหมดเลย อ๋อครับ Okay, so the last fun fact about Will is that he loved ghosts, but he also afraid of ghosts. And there's one story that he told about like so in Thailand we have this dream world. It's kind of like a universal where you have like haunted house and rises. So they went to the haunted house. And they will go he was there with his friend and the ghost is there not always like trying to scare you. They were just like standing still sometimes. So he used that opportunity to scare his friend. Did it work? Yep, it worked. They just scared, they scream. Okay. They scream and they run out. Sorry. And he was like, yes. But he actually like stuck there because he's scared of ghosts, right? Yeah. Oh, that's so funny. Oh, I love it. Oh, those were great. Those are really great. Thank you for sharing. ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะครับ All อย่าไป right. ให้ตอน That is Like please don't tell anyone. This is going on YouTube. พี่เข้าไปลง YouTube แล้วทุกคนลง YouTube นะครับไม่ทันแล้วครับ But if you really don't want anyone to know that you snore, we can cut that We part can out. All right. That was our last question. Thank you everyone for watching, and thank you to Win and View for being here for this interview. And to all of the Playboy fans out there, continue to watch the series and support all of the actors. And yes, so we will see you guys next time. Yay.